ก็เรียกได้ว่าวันนี้แน็กชาลีนะครับสุดปังอลังหล่อมากไปไลฟ์กับเจนนี่นะครับในแบรนด์คอสมิกแล้วก็ช่วยแบรนด์ของทางบ้านอีกหนึ่งแบรนด์นะครับเป็นแท็บเล็ตโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้ชาลีมาในร่างทองเสื้อแดงกล้าวใจมากๆนะครับสำหรับสาวๆก็เลยบอกว่าเจนนี่ยังปังไม่หยุดชุดไม่อยู่ชาลีก็ยังคือชาลียังหล่ออยู่วันยังค่ำถึงไม่ได้ออกงานอะไรมากมายนะครับแต่ก็มาขายของสนุกมากๆ energy ล้นๆนะครับยูบอกโอ้โหพี่ไม่เหนื่อยแล้วคนหล่อเขาเป็นอย่างนี้กันหรอวะอะไรแบบนี้นะครับก็เลยเป็นมุมน่ารักของแน็กชาลีที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าถ้าเป็น FC แน็กชาลีเองจะเห็นอะไรประมาณนี้บ่อยๆแล้วเพราะว่าชาลีเองก็ไลฟ์ขายของอยู่เป็นประจำนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แน็กชาลีแล้วก็เจนนี่แล้วก็พี่ๆที่อินฟูดาราทุกคนที่ไปขายของให้ยอดปังๆทุกคนนะครับแล้วคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ